วันนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะอุบัติเหตุอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้คนพูดถึงกันเนี่ยนะฮะเพราะทางผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นแอดมินเพจก็คือล่าผีเฮี้ยนเนี่ยนะครับชื่อว่าคุณจิรศักดิ์โพเงินคือเจ้าตัวไปประสบอุบัติเหตุขับรถเนี่ยนะฮะแล้วไปชนกับ10 ล้อตรงบริเวณถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9มุ่งหน้าบางบัวทองเนี่ยนะฮะเอาจริงถ้าใครได้ติดตามเนี่ยเพจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีการไปพิสูจน์ผีเนี่ยนะฮะก็น่าจะรู้จักกับเขาแล้วประเด็นก็คือว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นทำให้เจ้าตัวเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะครับส่วนภรรยาและลูกเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่มีการสอบถามคนขับรถ10 ล้อชื่อว่าคุณมงคลสิริวัฒน์เนี่ยนะฮะคุณมงคลบอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถมาและตัวเองไม่ได้ชนกับรถของทางด้านของคุณจิรศักดิ์เลยเนื่องจากว่าคุณผู้ชมเห็นสภาพรถใช่ไหมฮะคือทางคนขับรถ10 ล้อเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับมาปกติแล้วอยู่ได้ยินเสียงดังปังจนกระทั่งตัวเองเขาบอกยางแตกหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าถ้ายางแตกต้องขับต่อไปไม่ได้พอลงมาจากรถเห็นฮะรถเก๋งของคุณจิรศักดิ์พุ่งชนท้ายโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคาดการว่าทางเจ้าตัวเองก็คือคุณจิรศักดิ์ซึ่งเป็นแอดมินเพจล่าผีเฮี้ยนมากับครอบครัวเนี่ยนะฮะแล้วเข้าใจว่าเมื่อมาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะทางคนขับรถบรรทุกถูกไหมคุณจิตดีอยู่ด้านหน้าอาจจะมาจากเรื่องของการเสียหลักหรืออาจจะมาจากเรื่องของการหลับในอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเนี่ยนะฮะเลยทำให้พุ่งชนเนี่ยทางท้ายรถบรรทุกอย่างจังแล้วก็ร่างของเจ้าตัวเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถเนี่ยนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้เองเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดว่าคือมันมีปมที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากในทำนองที่ว่ามันเป็นเพราะว่าไปถ่ายทำรายการเกี่ยวกับวิญญาณหรือเปล่าและสุดท้ายก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้วันนี้ครับผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะเดินทางไปที่วัดจันทร์ประดิษฐ์ถารามเป็นที่ตั้งสวดพระอภิธรรมศพเนี่ยนะฮะของทางด้านผู้เสียชีวิตก็คือคุณจิรศักดิ์หรือว่าคุณเอ๋เนี่ยนะฮะเราได้คุยกับแม่ของคุณเอ๋ด้วยเป็นยังไงบ้างคุณจิตดีวันนี้คุณแม่นะคะคุณลัดดาสุวานิชค่ะบอกนะคะว่าสมัยเด็กๆคุณเอ๋เป็นคนที่กลัวผีมากแต่ไม่รู้ทำไมจู่ๆมาบอกแม่ว่าแม่ขอสร้างเพจนะจะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแล้วก็ล่าท้าผีคุณแม่เองเสียใจมากเลยนะฮะถ้าดูจากอาการของคุณแม่บอกเลยว่าคือคุณแม่เชื่อครับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องที่เขาไปทำเรื่องลี้ลับหรือไม่เนี่ยนะฮะที่สำคัญแม่ยังบอกกับทางทีมข่าวด้วยนะครับว่าปกติเนี่ยเอ๋เองเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยจะเป็นคนไม่กินข้าวกับแม่2 ต่อ 2ปกติก็จะชวนกันแบบเป็นครอบครัวแล้วไปกินกันที่ร้านแต่ก่อนเขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาขอกินข้าวกับแม่เพียงลำพังเนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายคุณเอ๋ก็มาเสียชีวิตส่วนที่มีกระแสว่าคุณเอ๋ไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่เจ้าที่เพราะเขาไปถ่ายทำรายการที่โรงเรียนร้างเนี่ยนะฮะคุณแม่บอกว่าเอาจริงเนี่ยนะฮะแม่คิดว่าไม่เชื่อนะคะคาดว่าน่าจะเป็นเพราะประมาทเพราะลูกชายตัวเองเป็นคนขับรถเร็วค่ะแม่เตือนอยู่เป็นประจำแต่ลูกก็ยังชะล่าใจนะคะส่วนเรื่องลี้ลับอะไรพวกนั้นคงไม่เกี่ยวกันแม่บอกลองฟังเสียงคุณแม่ครับเขาเป็นคนกลัวมากเลยแต่เขาทำไมเขาทำมันได้เราก็ไม่น่าเชื่อก็บอกทีแรกก็บอกกับเขาว่าอย่าทำเลยลูกแม่ไม่เป็นไรหนูทำได้เขาจะพูดหนูทุกคำนะเมื่อคืนนี้เขามาแต่แม่ไม่รู้เขามาส่งนั่นไงส่งเพื่อนเขามอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่ใต้ถุนส่งเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปเลยเขาก็ไม่มาเรียกแม่หรือว่าโทรศัพท์หาแม่นะเขาก็ไม่เรียกเลยมาเจอสักตี 2 ตี 1มั้งเนี่ยโทรมาว่านั่นแล้วเสียแล้วลูกสะใภ้คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เองเนี่ยนะฮะถ้าลองย้อนกลับไปดูเนี่ยนะฮะเพจดังกล่าวเขาไปติดตามล่าท้าผีเขาที่ไหนเนี่ยนะฮะคือปรากฏว่าวันนี้พอเราเข้าไปใน Facebook ล่าผีเฮี้ยนเนี่ยนะฮะเราก็ไปพบว่าโรงเรียนที่คุณเอ๋เนี่ยเขาไปพิสูจน์เนี่ยเป็นโรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองปรากฏว่าอะไรไหมฮะในเพจครับคือมีคนเนี่ยไปเขียนข้อความบอกว่าตอนที่คุณเอ๋แกกำลังไลฟ์สดเนี่ยนะฮะในเพจปรากฏว่าข้อความที่ชาวบ้านเขียนเข้ามาเนี่ยนะฮะชาวบ้านบอกว่าเนี่ยคุณเอ๋ตอนที่ไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ยนะฮะได้ยินเสียงนกแสกร้องไม่หยุดเลยเป็นระยะเลยนี่อันนี้คือคนที่เข้ามาท้วงติงเนี่ยนะฮะว่าคุณเอ๋มันจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะตอนคุณไปไลฟ์สดเนี่ยนะฮะเหมือนกับมีเสียงนกแสกข้อความที่ชาวบ้านเขาเขียนมาบอกเนี่ยนะฮะ
มันก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งวันนี้พอคุณเอ๋เสียชีวิตหลายคนก็เลยย้อนกลับไปดูที่คลิปฮะว่าตอนที่คุณเอ๋เข้าไปล่าท้าผีอะไรต่างๆเนี่ยนะในโรงเรียนร้างเจออะไรบ้างปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะลองดูคลิปตัวที่3เนี่ยนะฮะในระหว่างที่เขากำลังถ่ายทำรายการจู่ๆมันมีเสียงนกแสกร้องขึ้นมาจริงๆลองฟังเสียงนกแสกคลิปที่3ฮะผู้จากไปอะไรวะหมายถึงอะไรวะในคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนกแสกร้องดังมากเลยเนี่ยนะฮะนอกจากนี้เองครับคุณผู้ชมฮะมันจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะตอนที่ทางด้านคุณเอ๋เนี่ยเขาไปเจอกระถางทูบแล้วปรากฏว่านกแสกมันก็ร้องขึ้นมาอีกเนี่ยนะฮะนัดกระถางทูบอะทำอะไรวะที่มีเทียนด้วยและที่แปลกที่สุดเนี่ยนะฮะระหว่างการถ่ายทำรายการคุณผู้ชมดูที่ข้อความที่กระดานมีการเขียนคำว่าตายด้วยคุณจิตดีซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับจะเป็นลางบอกกับคุณเอ๋หรือเปล่าแต่ที่น่าสนใจคือไอ้ตอนช่วงอีกช่วงหนึ่งฮะอยู่ในระหว่างที่กำลังถ่ายทำรายการเก้าอี้มันเลื่อนเองขอดูคลิปตัวที่เก้าอี้เลื่อนเองหน่อยเนี่ยนะฮะสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังเฮ้ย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 เสียงเฮ้ยนัดถอยสัมภเวสีจุตินังเลื่อนของมันเองอีกจนข้อความสุดท้ายครับคุณผู้ชมฮะข้อความที่กระดานดำหลังจากที่เขาถ่ายทำรายการเสร็จนะฮะเขาไปรับลูกรับเมียแล้วไปส่งเพื่อนเนี่ยก่อนจะไปตายเนี่ยนะฮะประเด็นคือข้อความบนกระดานดำฮะมีการเขียนว่าตายซึ่งทั้งหมดเนี้ยคนที่เขาดูรายการเนี่ยนะฮะเขาก็เลยรู้สึกว่ามันมีข้อความแด่เธอผู้จากไปแล้วก็มีข้อความว่าตายอยู่บนกระดานดำจนทุกคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นลางหรือเปล่าจนกระทั่งมีอันหนึ่งฮะก่อนที่เขาจะออกจากโรงเรียนร้างคุณจิตดีปรากฏว่ามันมีไม้หล่นเนี่ยนะฮะตอนเขากำลังจะกลับเลยลองดูหน่อยฮะไปเลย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 อุ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปอุ้ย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 อันนี้เรื่องใหญ่แล้วครับผมว่าไม่เบาไม่ใช่เล่นแล้วไอ้นัทกูไม่ใช่แล้วเสาล้มไม่ใช่มันเหมือนตอนว่ากำลังจะเลิกถ่ายทำไม้ล่วงลงมาทั้งอันเลยเนี่ยนะฮะคือหลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะคุณจิตดียังมีอีกใช่ไหมใช่ตอนหลังจากที่ไม้หล่นแล้วตอนนี้ทุกคนผวาหมดแล้วขวัญเสียกันหมดแล้วหลังจากนั้นทีมงานขอกลับค่ะโดยร่ายมนต์แล้วก็ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้จัดฉากว่าไปเลยครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะที่เสามันจะล้มขวางทางโดยบังเอิญที่ผมกำลังเดินผ่านเนี่ยเฮ้ยนัทไอ้นัทเป็นอะไรเสามันล้มมาได้ไงอ่ะผมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำครับล่วงเกินไปนะครับรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนะครับสาธุสาธุนัดไปหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยนะฮะเราได้มีการลองอันนี้เป็นความเชื่อเราไปสอบถามสินแสเข่งเนี่ยนะฮะก็คือหมอดูเข็มทิศทองคำแล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยยืนยันเนี่ยนะฮะว่าถ้าเป็นลักษณะนกแสกเป็นความเชื่อแต่โบราณแล้วเนี่ยนะครับว่าถ้านกแสกเองเนี่ยนะฮะมาบินเกาะบ้านใครเนี่ยนะฮะแล้วส่งเสียงร้องจะเป็นสัญญาณว่ามีคนตายขณะเดียวกันจากในคลิปเนี่ยนะฮะอันนี้มุมของสินแสมองว่าการที่ไปที่โรงเรียนร้างและที่สำคัญคือบางอย่างที่ทำเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นการไปเรียกวิญญาณซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยสินแสบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเพราะวิญญาณก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราไปท้าทายไม่ดีเนี่ยผลสะท้อนมันจะกลับมาแล้วก็จะเกิดความรุนแรงโดยเฉพาะอีกตัวหนึ่งฮะคลิปที่ไม้ล่วงลงมาฟาดก่อนที่ทั้งสองท่านเนี่ยจะออกจากจุดเกิดเหตุตรงจุดไม้ล่วงเนี่ยนะฮะสินแสเข่งบอกว่าการที่เสาล้มขวางเป็นลางบอกเหตุว่าจะเกิดเหตุร้ายเหมือนกับว่าวิญญาณดีเขากำลังมาเตือนคุณเอ๋ว่ามันอาจจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นแล้วนะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ในมุมของสินแสเองเนี่ยนะฮะถ้าถามว่ามันจะเป็นอาถรรพ์ไหมเอาเป็นว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากอาถรรพ์และอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากเรื่องของอุบัติเหตุ วันนี้ครับผู้ชมฮะทางผู้สื่อข่าวแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เข้าไปที่วัดกลางเนี่ยนะฮะอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนร้าง ปรากฏว่าวันนี้พอเราเดินทางไปถึงเนี่ยนะคุณจิตดี เราไปเจอกับท่านเจ้าอาวาสด้วย ก็คือพระครูมงคลพัฒนคุณเนี่ยนะฮะท่านเจ้าอาวาสยืนยันว่าที่นี่ไม่มีผีหรือเปรตแต่ทั้งหมดมันขึ้นแต่ความเชื่อ ที่สำคัญที่ใครเคยบอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงเปรตร้องตรงเมน เจ้าอาวาสบอกอาตมาก็เคยกลัว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตัดสินใจเดินไปดูเลยว่ามันเป็นเปรตจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าเมื่อเดินไปดูได้ยินเสียงหมามันป่วย แล้วมันร้องครวญคราง สุดท้ายไม่มีเปรตส่วนโรงเรียนที่มาพิสูจน์กันเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อ แต่สำหรับพระยืนยันว่าไม่มีเปรตแต่อย่างใด วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าทางด้านเพื่อนของคนตายเนี่ยนะฮะอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือคุณนัทเนี่ยนะฮะ ค่ะ คุณนัทเนี่ยยอมรับเนี่ยนะครับว่าเมื่อคืนนี้พอไปถ่ายทำรายการเสร็จสับปุ๊บคุณเอ๋ก็ไปส่งเพื่อนที่อยุธยาและไปรับลูกรับเมียก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุ การตายครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์โรงเรียนร้าง เพราะก่อนถ่ายทำ ยกมือไหว้ทุกครั้ง แต่สาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากการที่เอ๋เป็นคนขับรถไว และถนนเส้นนั้นมีรถบรรทุกเยอะนะคะ ฟังเสียงเพื่อนเขาหน่อยครับ มีเวลาซ้อนหอนมีอะไรแบบแปลกๆบ้างไหมตอนนั้นน่ะ ยังไม่ค่อยมีนะก็ตามในคลิปเลยอะเกิดเหตุการณ์ก็ตามในคลิปเลย ก็คือก่อนออกมาพี่ก็ขอยกมือ ใช่ปกติเราจะเป็นเพจแบบว่านอบน้อมสุภาพอยู่แล้ว นอกจากทีมงาน4 คนมีคนอื่นอีกไหมพี่ ไม่มีครับมีแค่นี้2 คน อ๋อแล้วครอบครัวเรา ครอบครัวนี่คือแฟนเขาอยู่ที่บ้านอยุธยา อือหือ หรือก็กลับกันมา2 คน อือหือ แล้วก็มาแยกย้ายที่อยุธยา ออกมาแยกกันที่อยุธยา เขาก็เอาลูกเมีย ทั้งหมดนี้ถ้ามองกันอีกมุมหนึ่งคืออาจจะหลับในหรือไม่แล้วขับรถมาด้วยความเร็ว ส่วนใครจะเชื่อเราก็ห้ามความคิดไม่ได้นะฮะทั้งหมดนี้จบลงขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ถึงก่อนครบกว่าแค่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆ จากอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ